ปฏิบัติมันก็ต้องพูดถึงเรื่องจิตเพราะฉะนั้นจะพูดถึงเรื่องจิตโดยเฉพาะวันนี้หัวข้อเบื้องต้นซึ่งจะอธิบายในวันนี้มีบาลีที่ท่านแสดงไว้ว่าดุรังขมังเอกจารังนัสสายังคุหาสยังเยจิตตังสัญญโนสันติเมื่อขันติมาและบันธนาความว่าเยจิตตังเอกจารังนัสสายังคุหาสยังจิตอันนี้เชื่อไปคนเดียวไม่มีผู้ในที่ไกลนักสายอย่างคู่หาไปอย่างผู้อยู่คือคู่หาที่ทานนอนของเขาคือคู่หาไม่ใช่ตัวของเราเยจิตตังสัญญโนสันติถ้าหากผู้ใดมาสำรวมจิตได้เมื่อขันติมาและบันธนาจะพ้นจากบ่วงของมารที่มีง่ายก็หมายความว่าจิตอันเดียวไม่ใช่จิตมากจิตอันเดียวคนเดียวเชื่อไปในที่ไกลเมื่อไรจิตมันเชื่ออะไรไม่ต้องไปกระทบกับส่วนสิ่งต่างในการที่จะกระทบหรือเราจะตกอารมณ์ต่างๆก็ติดไปผูกในอารมณ์ต่างๆนั่นเรียกว่าไปผูกก็ถูกบ่วงของมารโยจิตตังสัญญโนสันติก็ใช้สำรวมจิตได้จะเป็นเครื่องผูกของมารคือมาในเครื่องผูกของมารที่ว่านั่นนะคือไม่ไปยึดไปเกาะจึงเรียกว่าเป็นแต่เครื่องผูกของมารได้อธิบายให้ฟังไงว่าจิตเป็นของอันเดียวตัวมันเป็นเหมือนให้จิตเชื่อจิตอันเดียวที่อธิบายให้ฟังอยู่เรื่อยๆให้จิตอันเดียวแต่เรื่องนี้มันเชื่อไปคนเดียวแต่มันก็จะตกอารมณ์เข้าไปเกาะแล้วไปติดในอารมณ์นั้นเรียกว่าก็ถูกบ่วงของมารมันคำว่ามารมันสิ่งของกว้างกิเลสมารวัตถุมารกิเลสมารได้ถูกจิตคุณท่องมัวเมาในเรื่องความรักความชังเรื่องความเกลียดความโกรธพอใจไม่พอใจสารพัดทุกอย่างถ้าหากว่าจิตออกจากหนึ่งแล้วไปเกี่ยวข้องตัวพันในสิ่งต่างๆอารมณ์ต่างๆมันต้องเป็นส่วนเศร้าหมองเรียกว่ากิเลสมารขันธมารคือตัวของเราขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นมารเหมือนกันมารหมายความว่าเบียดเบียนมาโลท่านแสดงถึงอธิบายอาการเบียดเบียนคือทำให้ต้องตัวขันธ์ห้าเนี่ยที่เรามาพิจารณาอย่างนี้เพื่อให้เห็นตามเป็นจริงแล้วจะได้ปล่อยวางคือจิตจะไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวจึงจะไม่ไปถูกเครื่องผูกของมันที่เราพิจารณาเพราะขันธ์ห้าตรงนี้เวลาเจ็บป่วยไม่ได้ดีสบายวิปลาสการอะไรเกิดขึ้นมีรูปผ่านมันทำให้ใจเราหวั่นไหวเราไม่เห็นตามเป็นจริงเมื่อหวั่นไหวก็แสดงถึงการเศร้าหมองของจิตเวทนานั้นทั้งสุขทั้งทุกข์มันก็เป็นการเศร้าหมองโดยตรงคนเราเข้าใจว่าสุขไม่เศร้าหมองไม่จริงคือไม่เห็นเรื่องแข็งตัวความเพลินสนุกเฮฮาสารพัดทุกอย่างเข้าใจว่าเป็นใจของใสล่าเริง
ความเป็นจริงคือมันติดมั่นในความสนุกเฮฮานั่นแหละทำใจไม่ให้ผ่องใสในความหัวเราะเฮฮาและเพลิดเพลินสนุกนั่นคือความเมาไม่ใช่ของบริสุทธิ์คือความเมาความหลงกับสิ่งที่ไปกระทบถึงนั้นจึงค่อยล่าเริงบันเทิงหัวเราะเฮฮาแท้ที่จริงก็คือทำใจให้เศร้าอยู่ดีคนไปเห็นแต่ด้านทุกข์ไม่พอใจว่าเป็นกิเลสว่าเป็นคนเศร้าหมองเวทนายังในตัวเป็นมารอันนี้ไม่จิตปกติพูดง่ายๆเลยว่ามันเป็นเครื่องเบียดเบียนจิตในปกติสัญญายิ่งแล้วไปจำอารมณ์ต่างๆเป็นอดีตอนาคตก็ตามเลยที่เราไปจำจดจำหมายมั่นนั่นนี่อะไรต่างๆเราต้องคันเราจำคนจำวัตถุจำสิ่งจำของทุกที่จำอารมณ์ที่เราเคยคล้องใจทั้งดีทั้งชั่วมาแล้วแต่ก่อนเก่าเราลึกได้สัญญาไว้จดจำหมายมั่นแม้อดีตที่ร่วมงานมาแล้วก็ไม่ลืมเรียกว่าสัญญาอันนั้นเป็นกิเลสโดยเฉพาะเลยทีเดียวไม่มีข้อแม้กิเลสนั้นเล่นเลยทีเดียวถ้าสัญญาจำในสิ่งนี้เศร้าหมองทั้งดีเลยเชื่อสังขารก็ในทำนองเดียวกันการปรุงนั่นน่ะหมายความว่าไม่ปกติอะไรก็ปรุงจิตนี้ไม่เป็นหนึ่งอะไรก็ปรุงคิดนึกลึกของเป็นสายอะไรน้ออะไรก็ทุกอย่างแต่ไม่จะเกิดจะมีขึ้นมาเป็นจริงไม่เป็นจริงเนาะสมประสงค์ไม่สมประสงค์ไม่ได้เนาะเสียอะไรต่างๆมีสังขารก็เป็นมารไม่ให้จิตปกติวิญญาณคือความรู้สึกก็เป็นมารเป็นมารในตัวเองรู้สึกเฉยมันเป็นสภาพของวิญญาณที่รู้สึกตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอย่างว่าจะไหนรู้สึกแล้วมันหวั่นไหวอธิบายให้ฟังที่เรียกว่ากระทบคือเมื่อกระทบนี่เรียกว่ารู้สึกเมื่อรู้สึกแล้วก็ส่งเมื่อรู้สึกแล้วก็มีเสียงที่มันส่งไปตามอาการพอความรู้สึกเกิดขึ้นนั่นเรียกว่ากระเทือนที่มันแสดงอาการออกมาจึงเรียกว่ากระเทือนมันไม่อยู่ตรงที่วันไหวนี่ก็ส่งสายไปตามอาการส่งสายแล้ววุ่นวายแล้วเดือดร้อนในหมายถึงเรื่องของทุกข์ถ้าหากทุกข์เราคนไม่เข้าใจว่าเป็นการเดือดร้อนมันร้อนต่างกันร้อนไฟที่ลุกโผล่ขึ้นหนึ่งร้อนอันหนึ่งร้อนแดดกับร้อนอีกอย่างร้อนอีกอย่างหนึ่งร้อนอบอ้าวไม่ใช่ไฟแต่อากาศมันอบอ้าวร้อนอีกอย่างหนึ่งร้อนในน้ำเดือดน้ำพุ่งเป็นของเย็นอากาศเป็นของร้อนถ้ามันร้อนในที่นี้วิญญาณคือความรู้สึกขึ้นมาแล้วมันก็เถื่อนไม่ได้หวั่นไหวเป็นสายไปกับอาการที่พอใจชอบใจนั่นก็ร้อนเหมือนกับน้ำเดือดน้ำพุ่งหรือร้อนเหมือนกับอากาศอบอ้าวไม่ใช่ร้อนอย่างไฟลุกโผล่นะทั้งหายยังเรียกว่ามาแล้วคราวนี้มาเลึกถึงเรื่องคำว่ามารเป็นเครื่องเดือดเดือนของจิตใจของจิตเองกันคนเราต้องเกิดถึงวันตายมันมีอาการกระทบมีอาการกระเทือนมีอาการหวั่นไหว
อยู่ตลอดทางเวลามันต้องไหนล่ะครับความสุขในโลกนี้ตกลงเลยเราเป็นเหยื่อของมารผูกมัดรัดลึงเอาไว้ตลอดเวลาอาการที่มารผูกมัดรัดลึงไว้ตลอดกาลเวลาก็ไม่ผิดอะไรกับพวกนักโทษอยู่ในเรือนจำนักโทษในเรือนจำเขาใส่ส่วนเขาตีส่วนไว้ผูกไว้ถึงแม้จะมีถึงแม้ว่าจะอยู่ตามลำพังอ่ะแต่ก็อยู่ในข้อขังอยู่ในคุ้มขังและยังมีหนามยังมีเครื่องผูกอยู่ต่ำถูกโซ่หรือส่วนมนุษย์คนเรานั้นมันดีตรงไหนกันมีพระตรงไหนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตายได้ก็ยังไม่พ้นจากเรื่องนี้อีกจะเล่นที่ว่าเป็นนักโทษมันดีตรงไหนกันใครก็ลืมตัวเลยมากมักลืมตัวเพราะจนเกิดมามีอิสระมีเป็นไทยตัวเองมันไม่ใช่เป็นไทยไม่มีอิสระเลยโดยแต่อำนาจบังคับของมานะแท้ๆพระพุทธเจ้ายังเทศสอนในบทที่ว่านี่แหละเมื่อจิตตังสัญญาเนสันติเมื่อขันติมาแล้วบันทนาถ้าหากว่าใครเรียนสำรวมจิตใจได้จึงจะพ้นจากเรื่องของมารเครื่องผูกของมารมีปัญหาถามขึ้นมาเพราะว่ามันจะพ้นได้ไงเราเกิดขึ้นมาอยู่ในขันอาศัยขันจะพ้นได้ไงจะพ้นตรงไหนขันนี่ก็เลยมันพ้นไม่ได้หรอกมันพ้นได้เป็นใจสำรวมนี่ต่างหากท่านจึงไม่ให้สำรวมที่กายสำรวมกายไม่พอท่านให้สำรวมใจเมื่ออยู่จิตตังสัญญาเนสันติสำรวมใจอย่างนั้นไม่ใช่สำรวมกายทุกใจไม่ให้หลงเข้าไปยึดในเวทนาสัญญาในรูปเวทนาสัญญาต่างๆถ้าไปยึดมันเกิดทุกข์จึงได้มีบทปฏิปทานขันธาดุกขาทุกข์จะว่ามากมายสักเท่าไรก็ตามเถอะถ้าเด็กรวมมาได้ขันนี่แหละโดยเฉพาะทุกขันตัวนี้เข้าไปยึดขันตัวนี้จึงค่อยเป็นทุกข์อันนี้เราไปแก้ทุกข์แก้ภายนอกแก้นี่ไม่ถูกหรอกถ้าเราไปโกรธไม่ชอบใจคำพูดของคนอื่นเนี่ยเขาพูดเพราะพูดนิ่มนวลแล้วจึงค่อยจะหมดกิเลสนี่หรือเขาทำไม่พอพอใจแสดงปฏิกิริยาไม่พอพอใจให้เราไม่พอใจจะให้เขาดีแล้วเราจึงจะหมดกิเลสนั่นไม่ได้จะแก้คนอื่นเราต้องแก้ที่ใจที่เราจะแก้ใจของเราจริงให้มีอุบายเงียบคายได้หลายทางไม่พอใจในสมาธิไม่พอใจสิ่งอื่นนอกจากตัวเราหรือคนอื่นนอกจากเราเกลียดเหมือนกันโกรธเหมือนกันไม่พอใจในคนนั่นแหละหรือในสิ่งนั้นแหละจึงเกลียดจึงโกรธเหตุนั้นท่านยังสอนในทุกอย่างก็คงมันขาดสิ่งที่เราไม่พอใจไม่ชอบใจมันมีดีอยู่ในนั้นเหมือนกันให้เห็นว่าของดีเป็นเราไม่พอใจในคนใจแล้วเกลียดในคนใดโกรธในคนใดเราจะต้องให้เห็นโทษในคนเกลียดคนโกรธหรือความไม่ดีของคนนั้นว่ามันไม่ดีเราอย่าทำอย่าทำอย่างนั้นอย่าไปเกลียดเขาเพื่อมาเป็นกระจกส่องเงาเราเป็นคุณพันถ้าเห็นนั่นเลยกลายเป็นคุณ
พระพุทธเจ้านั้นสอนให้พิจารณาถึงเรื่องกรรมของสัตว์สัตว์ทั้งหลายมีกรรมไม่เหมือนกันสร้างกรรมมาไม่เหมือนกันคนที่สร้างกรรมมาเหมือนกันที่ค่อยมีนิสัยวาสนาบุญบารมีหรือปัญญาสติปัญญาเฉลียวฉลาดไม่โง่เง่ากันคิดแตกกันนั่นเหมือนกันแล้วคราวนี้เราไปมีตัวอย่างจะให้มันเหมือนเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านก็หมดหนทางขนาดเป็นมหากรุณาพระทัยโอ้โหแต่ก็หมดหนทางเป็นเราเนี่ยฝ่าฝืนธรรมชาติธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้เป็นอย่างเราต้องการในปรารถนาอยากให้เหมือนกับเราตั้งใจไว้นะแล้วเราก็ลืมคิดถึงตัวเราแม้แต่ตัวเราเองก็ยังทำสิ่งไหนยังไม่ถูกใจเราตรงนี้เยอะๆแล้วคนอื่นที่ไหนมันจะเหมือนกันถ้าพิจารณาอย่างนี้แล้วมันจะสบายถ้าที่จะปลอดเลยจะกว้างมีปีเชื่อวิธีแก้ที่จะไม่ให้เข้าไปยึดติดมีหลายเรื่องหลายอย่างพระพุทธเจ้าท่านมีอุบายหลายอย่างเราเห็นของไม่ดีกลับมาเป็นของดีขึ้นมันจึงจะดีใจมันจึงจะสบายใจแล้วขึ้นมาอย่างเคยอธิบายให้ฟังทุกของไม่ดีมันใครชอบสักคนแต่ทุกนั่นแหละกลับกลายเป็นอุบายให้เราได้ทำคุณงามความดีดังนั้นมันเพียรเพราะทำมาหาเรื่องชื่อให้เขาปากเขาท้องครูบาอาจารย์นะพึ่งใหญ่ด้วยที่เหนือบังคับบัญชาของเราต่อว่าต่อขานเราเพราะเราทำผิดทำพลาดเราจะได้แก้ตัวหากบางครั้งบางคราวเราทำดีอยู่แต่ว่าครูบาอาจารย์นี่ผู้ปกครองเราหรือผู้เหนือบังคับบัญชาเราต่อว่าต่อขานเราว่าโดยประการต่างๆนั่นก็เป็นเรื่องของคนนั้นต่างหากของเราทำถูกแต่คนนั้นไม่ถูกมันก็เป็นเครื่องวัดอีกนะครับเราอย่าเอามาเป็นเรื่องของเราให้เป็นเรื่องของคนนั้นถ้าเราพิจารณาได้มันจะติดแก้มารแก้ขันธบาลมารมีหลายเรื่องเราต้องรวมใจเสียก่อนยังค่อยจะเห็นเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าต้องรวมใจไม่อยู่แก้มารไม่ได้ในพ้นจากเครื่องผูกของมันกายไหนก็เป็นอย่างนี้ได้เกิดมาแล้วไปเหมือนอย่างนี้เป็นไปตามเรื่องตามสภาพของมันเมื่อเข้าใจนั้นเราไม่เข้าไปยึดถือเป็นการแก้บ่วงของมารในตัวถ้าหากเราทำถูกต้องนี้เรียกว่าเราสร้างคุณงามคนดีถึงไม่อยู่ในคุ้มขันก็ช่างบางทีอาจจะในโทษ10 ปีอาจจะไปถึง10 ปี5 ปีหรือ8 ปีอาจจะอภัยโทษได้ถ้าเราไม่ทำอย่างว่านี่มีแต่จะทารุณเพื่อทำผิดให้นักค่อยก่อนเด็กคิดแล้วไม่ยอมแก้มีแต่จะปลุกมัดรัดให้แน่นเขาทุกทีเพื่อไปแก้แต่คนอื่นไม่แก้ตัวเองนั่นแหละปลุกมัดแน่นเขาทุกทีแล้วมาเคยไปเห็นเขาดักตัวแล้วถูกขาหมูถูกหมูธรรมดามันถูกแล้วมันถูกขามันก็ดิ้นมันก็อยากมันกลัวตายยิ่งดิ้นเท่าไรก็ยิ่งจะรัดเขารัดไปจนกระทั่งหนังขาดเนื้อขาดเอ็นขาดจนกระทั่งถึงกระดูกนี่เนี่ยวิธีแก้ไม่ถูกมันต้องเป็นยังไงถ
ที่เราดิ้นรนทุกคนก็ดิ้นรนอยากจะให้เหมือนก็ประสงค์ของตนแล้วไม่แก้ตนอื่นไปแก้คนอื่นเรียกว่าดิ้นรนก็ยิ่งรักตัวเขาอีกถ้าหากว่าเราแก้ตัวของเราแล้วรู้เข้าใจพิจารณาโดยในพิจารณาเราก็สงบเย็นไปคนอื่นจะไม่สงบก็เป็นเรื่องของคนอื่นในทางพุทธศาสนาพระองค์สอนให้แก้ตัวเรื่องของใครของมันถ้าหากว่าเข้าใจโดยในนี้แล้วทุกคนพากันแก้ตนของตนแล้วอยู่หมู่มากกับสบายหมู่น้อยกับสบายอยู่ที่ไหนเยือกเย็นทั้งนั้นในทางพุทธศาสนาเป็นประโยชน์เพื่อคุณแก่โลกมากที่สุดแต่คนไม่เข้าใจหลักทำคำสั่งพระพุทธเจ้าและปฏิบัติไม่ถูกเอาแต่คิดถือมาหน้าของตนไม่ยอมฟังคำสั่งพระพุทธเจ้าและไม่ยอมถ่อมตนคือไม่ยอมรับสารภาพความจริงถ้ายอมรับสารภาพความจริงให้แสดงความจริงออกมาแล้วไม่มีการระแวงสงสัยถึงกันและกันคนที่ผิดพลาดไปแล้วนะไม่ยอมแสดงความผิดของตนให้ปรากฏขึ้นมาและไม่ยอมรับความผิดนะพูดนักตรงนี้หนักนะไม่มีวันที่จะแก้ได้อย่างที่เรามาหัดอบรมจิตพิจารณากรรมฐานให้อุบายพิจารณาจิตดังอธิบายเมื่อเข้าทั้งจิตแก้ทั้งจิตอะไรไม่ต้องไปแก้คนอื่นจิตมันก็สงบเมื่อจิตสงบมันก็เห็นสิ่งที่มันไม่สงบเกิดจากความสงบแล้วก็ไม่ต้องไปแก้คนอื่นแก้ที่มันไม่สงบมันไม่สงบเพราะมันกระทบมันพุ่งออกไปจากของความสงบจะเจอที่ร้ายจะหมายว่ามันออกไปจากหนึ่งที่ว่ามันพุ่งออกไปจากความสงบนี่แหละเป็นเหตุแก้ตรงที่ไม่สงบอันนี้มันแก้ตรงนั้นไม่ได้มันตั้งหาอุบายที่นาค้นคว้าออกไปภายนอกอีกมนุษย์สัตว์ทั้งหลายสร้างบุญความมาไม่เหมือนกันสติปัญญาก็ไม่เหมือนกันคนคิดคนเห็นไม่เหมือนกันอย่างแบบเสรีและประชาธิปไตยมันเป็นธรรมดีเหมือนกันใครอยากพูดใครอยากว่าใครอยากทำอะไรทำครับถ้ามีจิตจะดีตามหน้าที่ในทางธรรมก็เหมือนกันทำไปตามเนี่ยอันนี้นิสัยใจคอเลยบุญวาสนาว่าต้องมีทักษะมันก็แสดงไปตามเรื่องแต่แล้วเนี่ยเอามาเป็นเรื่องของเราเราทำอย่างนี้เราไม่เอาเรื่องของเราเขาก็ไม่เอาเรื่องของเราเราก็ไม่เอาเรื่องของเขาไม่สบายนี่ที่ผู้เข้าถึงธรรมแล้วแต่ว่าผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงธรรมใช้จิตเสรีเกินขอบเขตไม่อยู่ในขอบเขตเหตุนั้นจึงต้องมีกฎบังคับอะไรอีกทีเนี่ยเป็นสายจึงค่อยเย็นอยู่ทางไม่อยู่มันเลยขอบเขตไปแก่มันเลยกลายเป็นมันเลยเกิดจิตเสรีเลยให้ทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นมาทั้งตนและคนอื่นมันจึงไม่เป็นธรรมถ้าใช้จิตเสรีดังทางธรรมแล้วไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดแล้วเขาจะทำอะไรได้ปล่อยตามเรื่องเราก็ทำแก้ตัวของเราไม่มีการกระทบกระเทือนเดือดร้อนเสียหายเกิดไปแล้วนี่เราก็ไม่เสียหายก็ไม่เสียหายในนั้นธรรมะจึงเป็นของดีมีค่าประโยชน์แก่โลกมากวันนี้เราพาทั้งสนใจทั้งเรื่องธรรมะมาสมัยพวกเด็กๆนี่หนุ่มๆนะคะทั้งสนใจเรื่องธรรมะมากแต่ว่ามีคือคนที่จะเข้าถึงธรรมะตรงนั้นเท่านั้นแต่
แต่ถึงจะเข้าถึงไม่ถึงแต่มีน้อยนับว่าเป็นการดีที่สุดดีก็ไม่สนใจเลยมีศาสนาที่สุดอิสลามเขาสอนกันเขาจะโทษเราเป็นดีเขาไม่โทษเราไม่ดีมันดีนะเขาจะได้สนใจคือเราแล้ววันหนึ่งเขาจะได้จับของดีของเราล่ะถ้าเขาสนใจดีก็เขาไม่สนใจสิครับเมื่อเขาไม่สนใจเขาจะรู้เราได้ไงเพราะเขาจะโทษเขาก็มองเราเนี่ยไม่ดีต่อไปเขาจะพิจารณาทั้งเรื่องเนี่ยไม่ดีของเรามองเนี่ยไม่ดีของเราเขาสนใจในเราแล้วต่อไปก็จะรู้คนพอดีมีศาสนานี่ก็ดีนะครับเขาสอนกันดีถ้าที่เขาเรียนเนี่ยบาหลวงเขาสอนให้อดให้ทนให้โต้ตอบเขาจะว่าให้สัตว์ให้อดให้ทนจะได้ทนองเดียวกันศาสนาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เขาไปเห็นตามเป็นจริงแต่เขามีการมุ่งที่จะให้คนสนใจในตัวทั้งเขาไม่ใช่เขาเห็นตามสภาพเป็นจริงอย่างที่ว่าในทางศาสนาพุทธให้เห็นสภาพตามเป็นจริงซึ่งค่อยปล่อยวางมันไปได้ไม่ใช่อดตายเอาเฉยอดทนเอาจนตายเฉยไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นยังไม่ทั้งหมดที่ดีศาสนาพุทธเห็นตามโดยจริงแล้วไม่ใช่อดมันหมดกิเลสเลยเบาจึงอดทนจากเครื่องติดของมันถ้าพิจารณาเห็นตามจริงอันนี้อธิบายทั้งเรื่องจิตละหนึ่งมันเข้ากับตัวเมื่อเราเข้าใจถึงเรื่องจิตอย่างที่อธิบายมานี่แหละจิตเที่ยวไปใจคนเดียวเที่ยวไปแต่มันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็จับวกคือมานอนท่ามคุ้งหาที่กายของเราเนี่ยที่ตัวกายเนี่ยมันไปมันเป็นนำเอาสิ่งแล้วก็ปลดเข้ามาเรียกว่ากิเลสเห็นไหมมันก็ใจเรื่องสอนเองท่านเรียนจิตผู้ท่านรวมจิตเราจะเที่ยวไปไหนก็ไม่ท่องลืมเลยเชื่อไหมว่ามีการของจึงเรียกว่าพ้นใช้จากเครื่องผูกของมามันก็แปลกถึงแม้ขันทั้งหลายที่เรียกว่ามาเนี่ยจิตไม่อยู่ในขันเนี่ยแต่นั่นก็ไม่มีเครื่องผูกดูสิมันเป็นของวิเศษประจำแท้ๆเรื่องธรรมะทั้งหลายด้วยกันมีหัวข้อยอดที่แสดงมาในวันนี้ว่าถึงเรื่องจิตเราสำรวมได้อย่างนี้มันจะเข้ากับหลักโน้นอีกนัตถิสันติพลังสุขความสุขนะครับใดจะเสมอด้วยสมในความสุขในเสมอด้วยคนสงบมันจิตตังดันตังทุกคราวอาหารจิตอันที่เราฝึกฝนอบรมแล้วน้ำสุกมาให้ถ้าว่าน้ำสุกมาให้เป็นจำนวนของตัวให้น้ำมาจากที่อื่นน้ำมันก็หมายความว่ามาจากนอกมาจากสิ่งอื่นของอื่นจะมาจากไหนเราฝึกหัดใจมันจะเกิดความสุขขึ้นมาดีนะไม่ต้องน้ำไม่ต้องเรียนหรอกนี่ไม่ทำนองคำพูดมันก็เราขัดไอ้โลหะต่างๆเนี่ยจะเป็นทองอะไรก็ตามเถอะเป็นระบบโลหิตอะไรก็ตามเถอะพอเขาคัดมันสะอาดมันก็เกิดเงาขึ้นมาไม่ใช่เรื่องมันจะเองเงาไม่ได้เรื่องมาจากไหนเลยพอคัดสะอาดเข้าสะอาดของเงาก็ปรากฏขึ้นมาจึงไม่ใช่เรามาจากเองทุกขาวอาหารน้ำสุกมาให้เป็นชั้นนวลของผู้ที่แท้จริงพอเราฝึกฝนอบรมได้ทุกเล็กเกิดขึ้นมาปุ๋ยเกิดจากไฟไหม้ที่เท่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยขึ้นมาเพราะไฟไหม้ทุ
ทุกข์ทั้งหลายความชั่วทั้งปวงเมื่อเราเพ่งพิจารณาชำระลงไปแล้วมันจะไฟไหม้ป่าเป็นเท่าเลยกลายเป็นสีขึ้นเกิดจากของไม่ดีเกิดจากของไม่ดีขอได้เรื่องอามพาทั้งเผ่าคือว่าตาป่าเป็นเครื่องแผดเผาตาป่าได้เกิดความเพ่งพิจารณาในเรื่องนั้นเรียกว่าเครื่องแผดเผาในปกติอดิโจมันเผามันก็แสงพระอาทิตย์เผาน้ำให้เหี่ยวแห้งหรือมันก็เผาต้นหญ้าป่าไม้ให้เหี่ยวแห้งให้แห้งให้เตียนไปถ้าหากว่าไม่ยอมเผาปล่อยมันไปตามสภาพความมุ่นหมายเดี๋ยวเราเกิดขึ้นมาภายในใจแล้วมันจะกำหนดที่ใจไม่ได้ชำระที่ใจเมื่อพาเราไปเองให้เพื่อนมาเตรียมกันถ้าหากว่าเราย้อนเผาปล่อยมันไปตามสภาพความมุ่งหมายเดี๋ยวเราเกิดขึ้นมาภายในใจแล้วมันจะกำหนดที่ใจไม่ได้ชำระที่ใจเมื่อพาเราไปเกิดไม่มีการดีสงบถ้าเราเพ่งดูนะเป็นอะไรต่ออะไรเกิดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปเห็นเรื่องสภาพของมันเพื่อที่จะให้เราเพื่อแยกผู้เป็นผู้รู้กับสิ่งที่เราเคยรู้ไปจุดนั้นออกจากกันมันก็ค่อยหดไปจางไปในผลที่สุดก็จะสงบหยุดไปได้อธิบายอันนี้ก็เพียงแค่นี้ไปเรื่องปัญญากับพลังที่ไปเกิดขึ้นพวกนี้ก็ทานยังไงก็ทานยังไงพลังที่ไปเกิดขึ้นแล้วก็ปัญญาสมาธิพลังที่ไปเกิดขึ้นพลังที่ถึงเรื่องทานหลักของการที่จะเข้าถึงพลังจิตเพ่งตัวอะไรมันเดียวเนี่ยกล้าหาญน้อมไปสู่ความสงบสุขโดยลำดับละเอียดตั้งแต่ลำดับเป็นเรือนยืดว่าหายถอยไปเลยไม่มีอะไรเงียบหายไม่ว่าตัดขาดตัดอารมณ์ไม่ตัดกระแสเลยถ้าต้องมีสืบต่อพลังคือเราสืบต่อเพื่อต้องเรื่องอัปปนาเพ่งพิจารณาคล้ายๆกันจะมีการเกลียดกาค้นคว้าเพื่อจะง่ายว่าเห็นเป็นใจรักนิจังในกายเห็นเป็นสภาวธรรมเห็นเป็นธาตุสี่นะท่านเป็นถึงสภาวะเห็นเป็นสภาวธรรมเป็นได้สลัดเกิดดับเมื่อเห็นเพียงความยึดก็ค่อยก็หมดไปหายไปไม่มีในเรื่องนั้นจนหายไปนั่นมันเข้าถึงอัปปนาจนไม่มีอะไรในเครื่องยึดเครื่องนี้แต่ใช่มันก็มันไม่เหลือไปจิตเดียวในขณะนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความยอมของเราเนาะคล้ายๆกับอัปปนาคล้ายๆกับพลังที่เราเกิดตัดมันกันเปิดการจัดคุณทานพลังคือเสียไปตัดหายเงียบไปเลยแต่พลังแก่ปัญญาสมาธิเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วมันก็ตัดหายนอนเลยตัดหมดที่คือเข้าไปขอบคุณทานเข้าเป็นอย่างคนเงียบถ้าว่าตัดไปไม่ตัดเหมือนกันแต่ลักษณะที่มันไปอยู่มันผิดกันตรงที่ว่าอัปปนาสมาธิมันมีความพอดีพอตัวของมันอยู่ลักษณะอาการหนึ่งของมันแต่นั่นจะมีสติสมัยก่อนไม่มีสติสมัยก่อนเราจะพูดว่ามีสติสมัยถูกไม่มีสติสมัยถูกเพื่อเราจะ
ถ้ามีสติมันต้องจะไม่เป็นอย่างไรอันนี้มันจะไม่เป็นอย่างไรเมื่อสมมติเราว่ายังไงจะเรียกว่ามีสติไม่ได้ถ้ามีสติมันก็มีคนรู้ตัวมันนี่เช่นพระวังคุปเสธาสตินั่นนี่จะจิตสงบของมันอยู่คนเดียวต้องจิตสงบของมันคนเดียวสติอะไรต่างผิดเป็นคนนั่นแหละนี่อย่างเหตุการณ์พิจารณาเนี่ยเราพิจารณาเป็นจิตเป็นหนึ่งนะครับจิตเป็นหนึ่งเราพิจารณาในหน้าเดียวนี่ตอนนี้ก็เป็นอุปจารสมาธิแล้วเป็นเรียกว่าเป็นเอกตารวมเลยเอกตารวมทีนี้อุปจารจิตนะครับอันเดียวกันครับอารมณ์มันเดียวกันเรียกว่าจิตเดียวเอกตารวมกับจิตทีนี้ตอนนี้พอเราพิจารณาแจ่มแจ้งแล้วจิตมันจะพักแล้วนิ่งอยู่อันนั้นเป็นอะไรแต่เรารู้ตัวอยู่แต่มันนิ่งเอกตาจิตนี่นั่นอย่างเรียกเอกตาจิตคือเพื่อคำนวณภาษาทางก็ได้ปฏิบัติจิตพักทำงานพอแล้วก็เลยพักนี่เกิดพลังเพื่อพิจารณาต้นเกลือหมายความว่าวิปัสสนาเลิกพอมันจะต้องพิจารณาอะไรเฉยๆไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาส่วนเกิดอย่างขนาดยิ่งเลยนะลูกไม่ได้พักเฉยๆแต่แค่ต้องหมดงานทำหมดกำลังทำงานเท่านั้นไม่มีความสามารถจะได้อย่างนั้นทำงานนักปฏิบัติมาจิตพักมีเรื่องย่อยเป็นอัปปนาสมาธิเอาเราที่พอเข้าครับนี่มันฟังอารมณ์ภายนอกต่างหมดนี่นะแล้วก็ไม่รู้สึกตัวตอนนั้นไม่รู้สึกที่อย่างว่าท้ายเอาไปที่อะไรก็ไม่รู้สึกนะนั่นไม่ใช่อัปปนามันเป็นเลิกสมาธิอ๋อนี่เลิกนั่นแต่ทำไมรู้สึกตัวเหมือนคล้ายๆเราไปให้ระวังที่จะเสียท่าอาการเพื่ออัปปนาระวังที่จะเสียท่าเวลามีเรื่องกระทบรู้สึกถ้ามีอะไรกระทบแต่ยังไม่รู้สึกเรื่องกระทบกับข้อประสาทเราจะได้รู้สึกเพื่อนปัญญาถึงสัญญาไม่มีความรู้สึกกระทบเท่าไรก็ไม่รู้สึกพลังจิตแรงไปนั่นอัปปนามนาธรรมะที่มีรู้ก็ต้องรู้กระทบต้องรู้กระทบรู้สึกรู้แต่รู้จิตตอนนั้นในขณะนั้นมันดับจนหมดมันจะเป็นไงคล้ายๆเราหลับไปหรือเปล่าไม่ใช่ไม่หลับแต่ที่นี่อาการมันนะอาการมันคล้ายๆอย่างกับอาการก็ได้มีสติก็มีไม่ใช่ทำไมตัวจะไม่เป็นอย่างไรแต่มันรู้ตัวได้แต่มันรู้ตัวมันจะใส่ตัวมันแต่มันล้างของภายนอกถ้าสติมันค่อยสติมันไม่กล้าแต่มันสติมันการพอดีแล้วสมาธิมันไม่ค่อยดีไปพอดีกับความสงบของมันรู้อยู่สติแต่ตัวเรื่องอยู่ที่ใช่มันหาทางแบบของภายนอกสมมติบางอย่างภายนอกสมมติไม่ถูกตอนนั้นหาว่ามันตื้นกลับคืนมาที่มันถอนจากนั้นงงเหมือนกันนี้แล้วจะมาพูดอย่างนี้งงเหมือนกันเห็นตัวเต็มเห็นสิ่งของงงเหมือนคล้ายๆกับเราไม่เคยเห็นเลยมันเปลี่ยนจากภาพไปขนาดบางทีไม่ออกมันเปลี่ยนจากภาพแสดงว่าตอนอัปปนาสมาธินั้นเราพิจารณาอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เหมือนกันถ้าเราคิดไปเจอต้องอะไรปัญหาบางทีใช่ไหมพิจารณาอะไรไม่ได้ทั้งหมดมันจะอย่างอยู่นี่เฉยนี่หมดตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็อาจารย์การพักจิตนี่มันอยู่ในขั้นสมาธิใช่ไหมไม่ถึงอัปปนายังไม่ถึงตื้นกว่านั้นตื้นกว่าอัปปนาตื้นกว่าจะละเอียดแก่อุปจาระมันจะเข้าแล้วเป็นอัปปนาแต่มันเข้าไม่ถึง
ก็ไม่ใช่อุปจาระเนี่ยน้ำพัดเกิดพิเศษภาวะของจิตพัดเนี่ยมันอยู่ในอุปจาระนะถ้าอุปจาระเท่านั้นเองอุปจาระแบบพัดได้เพื่อจะมันต้นไหนอุปจาระก็ต้องสิอุปจาระมันมีเรื่องหวั่นไหวทุกคนมันมีอะไรต่างอย่างนี้นิดหน่อยนั่นแหละไม่เข้าถึงมันไม่พัดอะไรกันเพื่อมันทำงานกำลังเริ่มทำงานนี่เวลาทำงานนี่แหละมันหมดเครื่องหมดกำลังหมดความสามารถที่พิจารณาอะไรอย่างมันไม่ต่อเติมมันไม่เลื่อนมันไม่ละเอียดละอออะไรหรอกอันนี้มันหมดกำลังเลยมันไปพักถ้ามันไปพักแบบนั้นมันจะไปพักก็ไม่ใจหรอกไม่เป็นไรละมันไปพักแต่มันไม่ใช่ถึงขนาดมันอยู่พูดได้ถ้าเปรียบเทียบมันก็อยู่ครึ่งกลางระหว่างอุปจาระแล้วก็พักจิตและอัปปนามันมีขึ้นเสียงแบบไม่เสียงเลือดคือว่าเราพูดไม่ถูกเราสมมติไม่ถูกคนสมมติจะเป็นเรื่องกันคนไม่จริงพูดอย่างนั้นแหละจะพูดไม่ถูกพูดยากนะสมมติอันนี้สมมติที่เราพูดแล้วพูดยากเนี่ยระบายที่ไรนั่นแหละเนี่ยถ้าไปอีกคนหนึ่งอธิบายเรื่องนี้นะมันพูดอยู่นะแต่เวลาอันเดียวกันเหนือคนเดียวที่ว่าอัปปนาอะไรที่เราจะจะละคดีที่ว่าอะไรผวังเลยเรื่องนี้เลิกไปแต่คนอื่นพูดไปเรื่องหนึ่งนะมันมีภาษาอะไรนะจะพูดอะไรล่ะอันที่ท่านบัญญัติไว้นั่นมันไปอยู่อย่างนี้แหละแต่ถ้าหากว่าเข้าใจในส่วนแล้วอันเดียวกันนี้คือภาษาสำนวนพูดสมมติไม่เหมือนกันนะหมายถึงเปลี่ยนให้กันมันเปลี่ยนให้กันนี่นะคนมาพูดกับโผล่นี่นะเขาแค่ตั้งใจพูดกับเนี่ยกระโผล่เนี่ยสาวเนี่ยกระโผล่เนี่ยอีกคนหนึ่งเขาไม่ว่ากระโผล่เนี่ยภาษาหนึ่งเขาจะเขาเรียกว่าเนี่ยพูดถึงเรื่องเนี่ยอีกภาษาเขาเรียกก็พูดตรงเดียวกันนี่ถ้าเราจะข้อหมายนี่แหละต้องกับกระโผล่นั่นแหละเนี่ยกระโผล่นั่นแหละก็เหมือนเรื่องนี้กระโผล่อะไรอีกอาจารย์ครับจิตที่จะที่เกิดวิจารณ์นี่เข้าขั้นวิจิตรวิจิตรเนี่ยยังอยู่ในขั้นวิจารณ์ได้ไหมครับหรือว่าต้องไปเข้าอัปปนาแล้วครับมันที่เป็นละเรามันต้องถ้าไปเข้าอัปปนาแล้วอัปปนาถึงจะรับวิจิตรวิจารณ์ได้ครับอัปปนามันอัปปนาเป็นชั้นนึงเลยอัปปนาขั้นมันพัฒนาการตัวเดียวกันเลยงานละเอียดตัวกันนั่นเองมีละเอียดแล้ววิจิตรวิจารณ์ได้แล้วไปอยู่จิตไปแตะอยู่กับ